เป็นหนังมีความเป็นหนังอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยดีครับถ้าฟังออกถ้าตอนฟังไม่ออกไม่ดี ทีมงานทั้งหมดเป็นชุดเดียวเลยครับเป็นชุดเดียวกับที่ถ่ายเราถึงรู้สึกว่าทำไมหลายๆอย่างมันคล้ายๆกันมันไม่ได้อย่างใจมันหงุดหงิดไงมันเจ๊อะมันเจ๊สวัสดีครับมาแบบจับคู่อีกแล้วนะฮะพิกซี่กับซาเฟรนนะครับพิกซี่ปล่อยมาเมื่อวานนะก็เลยจัดเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่ได้ดูไปหลายรอบตามสไตล์ผมนะก็ดูไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ซาเฟรนนี่คือ3 อาทิตย์แล้วแหละนะครับพอดีก็คอมเมนต์ถามถึงไว้ก็ถูกจับใส่ลิสต์ไว้ก็เลยขอเอามาใส่เลยแล้วกันวันนี้มาเป็นคู่ครับไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปว่ากันตามไทม์ไลน์ก็คือซาเฟรนก่อนนะครับซาเฟรนปอร์เช่นั่นเองนะครับซาเฟรนแปลว่าเป็นความมั่นคงนะความอิสระอธิปไตยมีความมั่นคงเจ๋งดีครับเป็นงานที่ปอร์เช่จัดเองทั้งหมดนะครับเขียนเนื้อและทำนองนะครับในส่วนของดนตรีและเนื้อร้องก็เป็นผลงานของปอร์เช่เองทั้งหมดนะครับ arrangement มีคุณประทีปคุณโฟวงเฮนนั่นแหละมาช่วยทำ arrangement ให้นะครับพร้อมทั้งกับproduce ด้วยนอกนั้นก็เครดิตครบถ้วนนะครับอัดที่จิมเอ็มนะอันนี้ปล่อยมาในงานของ Glide Music เนาะใช่ไหม Glide Glide ใช่ครับใช่ไหมวะน่าจะใช่นะไปดูกันเลยดีกว่า Sovereign Overhope ผมดื่มชื่อเพลงขอโทษด้วยไป Sovereign ครับทำมาเป็นขาวดำดูมีความวินเทจนะเท่ดีอีกนิดหนึ่งนี่ก็หนังผีแหละแล้วเขาก็เล่น selective color เป็นสีน้ำเงินเนาะในช่วงแรกๆสวยครับYou sell me futures in discount glass, tiny blue dreams I swallowed them fast. Could have known better. A drug called hope, I eat it up like it will ever last. คือเนื้อเพลงมันประมาณว่าความหวังโฮปนี่คือแบบนะคืออยู่ให้ความหวังมาเรื่อยเหมือนแบบเหมือนล่อฉันไปเรื่อยๆด้วยความหวังเหมือนความหวังเป็นยาเสพติดที่ฉันลากฉันอยู่มาได้จนกระทั่งฉันโอเวอร์โฮปเหมือน overdose on hope อะไรเงี้ยก็เป็นคอนเซปต์ที่เท่ดีครับแล้วก็ MV ก็จะใช้ซิมโบลิกเป็นเหมือนนะเหมือนตกอยู่ในบ่อขยะแล้วก็พยายามจะปีนป่ายขึ้นไปอะไรเงี้ยเท่ดีครับก็เจ๋งดีที่ตัดสินใจใส่เสียงขวดเสียงเหยียบขวดใส่มาใน MV ด้วยแต่ว่าในเพลงไม่มีนะแต่ว่าพอ MV แล้วใส่เสียงมาด้วยก็เป็น decision ที่เท่ดีครับงานวิชวลสวยนะThis complication, but I love it. I don't play it safe. A beautiful destruction. คื
คือเขาดีไซน์ฉากดีไซน์โปรดักชันได้เท่นะครับหมายถึงว่าตอนแรกๆเปิดมาเหมือนมีความเป็นซิน e มาติกนะคือทำดูเหมือนหนังเก่าหนังโบราณอะไรเงี้ยแล้วก็มีการใส่เสียงที่เป็นเสียงเนี่ยเสียงประกอบเสียงขวดเสียงตอนที่สายยางถูกดึงอะไรเงี้ยใส่มันก็มีความเป็นหนังมีความเป็นหนังอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกใช้ฉากที่เป็นขวดเปล่านะครับเป็นเหมือนกองขยะตอนนี้เป็นถุงดำถุงขยะอะไรเงี้ยก็ชัดดูง่ายไม่ต้องแปลมากแต่ก็ไม่เขาเรียกอะไรยังมีเนื้อพูดว่ายังมีเนื้อดีกว่าToast to my golden dishฉากนี้สวยมากตรงนี้ก็คือตึก A-Back บางนานะครับใช้กันมาจนช้ำแล้วใช้มาหลาย MV ใช้มาหลายอย่างหลายสิ่งมากแต่ว่าพอเขามาปูพื้นดำแล้วก็มีไอ้ฉากสีดำที่วิ่งขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเป็นตรงกลางนะครับมันก็เลยดูเปลี่ยนไปเลยเพราะปกติอันเนี้ยมันถูกพื้นเนี่ยยังถูกใช้จนพื้นยังเห็นกันจนชินเลยอ่ะTrusting no one no more แหมเท่จริงๆขอย้อนกลับไปนิดนึงครับท่อนสุดท้ายสังเกตเสียงมันจะมีเสียงที่เป็นเสียงเหมือนเสียงคนเหมือนเสียงประสานน่ะแต่มันจะเป็นเสียงที่เป็นเสียงเหมือนจะเรียกว่าโห่ร้องก็ไม่ได้มันจะเป็นเสียงหมู่มวลน่ะเสียงหมู่มวลคนก้อนใหญ่ๆเป็นช่วงที่เสียงแปลกมากครับผมชอบมากลองฟังดูTrusting no one no more เท่เลยครับ directed by คุณคำขวัญ นะครับเสียงช่วงเมื่อกี้ช่วงที่เป็นเสียงที่มีเสียงฮือฮาเสียงแหมจะเรียกเสียงภาษามันเหมือนเสียงฮอเสียงโห่ร้องขึ้นมาพร้อมๆกันหลายๆคนอ่ะอันนั้นน่ะถ้าใครฟังไม่ออกนะให้ลองเปลี่ยนหูฟังหรือเปลี่ยนลำโพงเพราะว่าครั้งแรกที่ผมฟังครับผมฟังในลำโพงมือถือฟังไม่ออกมันเหมือนอยู่ดีก็หึ่งอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้มันก็อาจจะเป็นก็เลยนะเป็นกับดักอยู่นิดนึงว่าถ้าใครฟังในอะไรที่มันเสียงไม่ค่อยชัดอะนะครับมันจะกลายเป็นช่วงที่ฟังยากมากแล้วอยู่มันเรานึกว่าอะไรวะเสียงมันหึ่งขึ้นมาจนกระทั่งกลับมานั่งฟังดีๆฟังที่บ้านฟังกับลำโพงฟังหูฟังแล้วก็มันคือเสียงฮอขึ้นมาแล้วมันดีครับถ้าฟังออกถ้าตอนฟังไม่ออกไม่ดี ดับสองคมพอสมควรนะเวลาที่ทำเพลงที่มีอิเลเมนต์แบบนี้หรือมิกซิ่งให้มันออกมาอ้วนขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะบางทีมันกลายเป็นทำให้ฟังไม่ชัดนะครับแต่โดยรวมแล้วชอบมากครับเท่มากทั้งเพลงทั้ง MV เลยนะท่อนถัดไปอะไรวะพิกซี่ดูสิอายุประมาณนี้ลืมหมดแล้วกูพิกซี่นะ
เพิ่งปล่อยนะหงุดหงิดวงเล็บ TSK จะมีใครรู้ไหมว่า TSK คืออะไร คนที่รู้ก็คงรู้แหละครับถ้าใครไม่รู้ผมเพิ่มมานิดนึง TSK เวลามันเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะมันจะหมายถึงเวลาคนทำเสียงจื้อปากอะครับมันไม่ใช่อย่างใจมันหงุดหงิดไงมันจื้ออะมันจื้อแต่จื้อฝรั่งมันเขียนจื้อไม่รู้มันจะเขียนยังไงมันเขียนออกมาเป็น TSK เป็นเพลงแห่งความหงุดหงิดของสามสาวพิกซี่ของเรานะครับ Feeling Like Shit นะครับ Give Me That Ick เป็นเนื้อเพลงที่จี๊ดจ๊าดพอสมควรนะแล้วก็ยังมีความน่ารักซนๆแบบพิกซี่อยู่ก่อนจะไปไถลงไปดูที่คนทำนะครับ Producer Arranger Composer คุณไฮเปเปอร์เพนนั่นแหละไฮธันวานะครับแล้วก็คุณมุกคุณโดมเดิมแน่นอนนะครับเครดิตจบสั้นง่ายได้ใจความนะส่วน MV เป็น Director Net นะจ๊ะโหดจังวู้เป็นสิ่งที่ใครเขาคงเคยหงุดหงิดนะอีห่วงกระป๋องน้ำเนี่ย I'm feeling like shitเห็นทำของใครละshit รู้ว่าเธอไม่ ตอนแรกดูแล้วนึกว่าอะไรล่วงลงไปโถช้อนเนาะช้อนในชามก๋วยเตี๋ยวเนาะคิดตามกันดีนะหงุดหงิดI'm feeling like shit It's giving me an ick รู้ว่าเธอไม่คิดตามกันดีนะหงุดหงิดนะไม่เข้าใจตัวเองชอบมองเธออยู่นั่นล่ะยิ่งมองยิ่งโดนตกแต่ไม่ชอบให้ใครเข้ามาจีบห้ามไม่ยุ่งกับเธออีกถ้าใส่ความฉันไม่ care ถ้าใส่แกฉันไม่รูปคนนั้นก็กดไลค์ คิวบิลเนี่ยหนังนานมากเลยนะจนตอนนี้ว่าเอากลับมาฉายแบบฟูลเวอร์ชันคือคิวบิลคือมี2 ภาคนะมันถูกสปลิตเป็น2 ภาคเนี่ยเอามาขายฟูลเวอร์ชันพร้อมกับส่วนที่ถูกตัดออกเนี่ยเอามาฉายรวมกันแล้วนะกี่ปีแล้วไม่รู้คิวบิลลุคเนี้ยก็เป็นลุคที่ทุกครั้งที่โผล่มาคนก็ยังจำได้ไอคอนิกมากไปมองมันก็ยิ้มให้เธอใจดีกันไป and I really don't like it ทำอะไรก็ตอบครับดูยังไงก็น่ารักอย่าไปทำแบบนี้กับใครถ้าใจเขาไว้วางทำมาเป็น to play it cool but I know I'm about to lose cause I know you that good I'm ๆน่ากลัวชิบหาย feeling like shit เห็นทำของใครละshit รู้ว่าเธอไม่คิดตามกันดีนะหงุดหงิดI'm feeling like shit เป็นโลเคชั่นที่แปลกตามากอะอะไรคือถ่ายไปเต้นในห้องอาบน้ำสาธารณะอารมณ์ไหนวะ It's giving me an ick รู้ว่าเธอไม่คิดตามกันดีนะหงุดหงิดนะยัง baby ยังให้เธอคุยกับใครสงสัยงดน้ำตามานานไปเราไม่พอใจละอารมณ์มันเริ่มจะไม่ค่อยดีแหมละ but then you give me that's why I hide itได้บอกว่าไม่ได้ใส่อารมณ์เข้าใจไหมคะบอกว่าไม่ได้ใส่อารมณ์เข้าใจไหมวะก็มันห่วงเธอนี่นะ Try my best to play cool but I know I'm about to lose cause I know you're that good I'm feeling like shit เห็นทำของใครละshit รู้ว่าเธอไม่คิดตามกันดีนะหงุดหงิดI'm feeling like shit It's giving me an ick รู้ว่าเธอไม่คิดตามกันดีนะหงุดหงิดนะI'm feeling like shit It's giving me an ick รู้ว่าเธอไม่คิดตามกันดีนะหงุดหงิดบ้า Director Net ครับโอ้โห
มาเบลลูกเอ้ยหน้าโอ้ยเหวี่ยงเกิน งงไหมงงสิ โอเคพิกซี่ครับยังไงจะเรียกต่อไปเราจะเรียกเพลงนี้ว่าอะไรพิกซี่ได้ไหมพอยคืองี้พิกซี่เพลงนี้เนี่ยไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เป็นใน Director Net แล้วก็มันก็เลยมีความคุ้นบางอย่างถ้าใครคุ้นก็คงคุ้นเหมือนที่ผมคุ้นนี่แหละทั้งมุมกล้องทั้งเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นอย่างหนึ่งที่เป็นพอยที่จะเรียกว่าไม่ชอบไม่ได้แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดูแล้วไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่คือเหมือนเขาตั้งใจทำทั้งเกรดดิ้งของทั้งแสงและสีเนี่ยนะมาทึมจังเลยคือ MV มันมืดอะพูดง่ายๆมันทึมอะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความตั้งใจก็คงเป็นความตั้งใจแหละมันจะบอกไม่ตั้งใจก็ไม่ใช่แต่ว่าผมว่ามันก็เลยดูทึมไปหน่อยนะครับถ้ามันสว่างกว่านี้สักนิดเดียวแหละนะครับยิ่งถ้าไปดูผ่านสโคปอะนะถ้าใครทำเกรดดิ้งไปดูผ่านสโคปจะเห็นว่ามันพ้นเส้นมามันเหลืออีกเยอะมันเหลือเฮดรูมอีกเยอะมากที่มันสว่างดีกว่านี้เลยนะครับแต่ว่าก็อาจก็คงเป็นความตั้งใจแหละแต่อาจจะเป็นความตั้งใจที่โดยส่วนตัวแล้วไม่เข้าตาเท่าไหร่แต่นอกนั้นภาพสวยนะครับถ้าสว่างกว่านี้เพลงน่ารักดีนะครับแล้วก็น้องๆอยู่ใน MV ก็น่าดูเสมอนะทีนี้เรื่องของเรื่องคือพอลงมาดูเครดิตครับเครดิตของตัว MV เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนจะไม่ได้เขียนไว้แต่พอไปดูท้าย MV ครับจะเป็นเครดิตตรงนี้เนี่ยคนกลุ่มเนี่ยครับที่เป็น ทีมงานทั้งหมดที่Director Netใช้ที่นู่นรวมถึงทีมงานของไทยที่เนี่ยเป็นชุดเดียวเลยครับเป็นชุดเดียวกับที่ถ่าย Situationship ของ For Eve เราถึงรู้สึกว่าทำไมหลายๆอย่างมันคล้ายๆกันคือทั้งจังหวะกล้องจังหวะมุมแสงภาพการเหวี่ยงแม้กระทั่งมูฟเป็นของกล้องเนี่ยเพราะ Ronin Operator ก็คนเดิมคนเดียวกัน Director of DOP ครับ Director of Photography ก็คือผู้กำกับภาพก็คนเดียวกันเพราะฉะนั้นคือไม่แปลกที่มันจะคล้ายกันทีนี้ในความคล้ายกันนั้นเราก็เลยได้ว่าตอนที่ Situationship ปล่อยมาเนี่ยผมยังไม่ได้เริ่มทำคลิปตรงนี้เนาะก็เลยขออนุญาตเอา Situationship มาดูด้วยกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันมาดูเขาเรียกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของผู้กำกับและทีมงานดีกว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรียกว่าเปรียบเทียบว่าใครดีไม่ดีนะผมชอบทั้งคู่อยู่แล้วจะบอกว่าเวลาที่ผู้กำกับหรือทีมภาพทำงานแล้วมันมีซิกเนเจอร์กับอะไรบางอย่างเนี่ยมันเห็นปั๊บแล้วมันถึงรู้สึกคุ้นไปหมดไป Situationship ดูกันเร็วๆเป็น MV ของ For Eve เพลงนี้ผมรู้สึกว่าสวยอ่ะคือภาพมันสวยไปหมดเลยผมถึงเสียดายว่าถ้า MV หงุดหงิดเมื่อกี้มันไม่ต้องมืดขนาดนั้นอ่ะมันน่าจะสวยมากเลยนะนี่เราแค่คุยหรือว่าอะไรที่ doing this doing that อยู่ด้วยกันมากเกินไปไหม You on my mind ดูครั้งแรกคือทรงผมสองคนนี้ฉันเริ่มจะคิดว่าจะคิดเริ่มจะสงสัย What about you What about me มีแต่คำถามอยู่ so unclear ตามไปคอยดูเธอก็ทำเนียนทำใจฉันว่าวุ่นตลอดแล้วยังมีแต่ what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ what you gonna do situation I don't know you tell me เธอและเรายังมันไม่ชัดเจน situation I don't know what are we อยากให้มันตั้งคือเกรดดิ้งก็สวยครับดูสีท้องฟ้าที่เป็นเทอร์คอยส์ที่พาน้ำไปด้วยตัดกับสีวอร์มของแดดเนาะ
มันก็เลยสวยไปหมด Too complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you Situationship ฉันรู้ว่าเธอชอบทำอะไรไม่ชอบอะไร and you know my แล้วคือสีชัดมีความสีที่ saturate ข้างหน้าแล้วข้างหลังก็คือเป็นทิวเป็นเขียวฟ้าอะไรเงี้ย tasty เธอเข้ามาทุกนาทีและฉันคิดถึงเธอ all the time แต่ทุกคำมันแปลว่าไงรักของเรามันคืออะไร I do not have a clue What about you What about me มีแต่คำถาม you so unclear จำไม่เคยดูเธอก็จำเนียนทำใจฉันว่าวุ่นตลอดเรายังเนี่ยต้อง what to do เวลาใครทันก็ตอบไม่ถูก Watch my see Watch you gonna do Situation and I don't know แล้วก็ตามสไตล์ director เนี่ยเขาต้องมีหายตัว You tell me ฐานะเรายังมันไม่ชัดเจน Situation I don't know What are we แค่ให้มันต้องเกิด complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you Situationship แล้วยังไงต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ what you gonna do situation and 10 วิเมื่อกี้โดนเกรดดิ้งไปกี่เฉด ถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ what you gonna do situation and situationship I don't know you tell me ตอนนั้นเรายังมันไม่ชัดเจน situation I don't know what are we อย่าให้มันต้องเกิด complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you situationshipเธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ บอกกันมาเดี๋ยวนี้นะ you จนถึงลุงในฉากสุดท้ายนี่ก็ใส่เพิ่มเข้าไปแหละนะครับ ถ้าฟ้าเมฆขนาดนี้ลุงไม่มาทางนั้นแน่ๆ แต่สวยครับเนี่ยครับ เป็น2งานเนาะของทีม MV ทีมเดียวกันเลย แล้วก็เป็นโทนที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ออกทางสดใสนะตามสไตล์เพลงที่ก็เป็นเพลงสดใสมากตอนนั้นนะครับหงุดหงิดก็คงจะต้องใจทำให้มันทึมหน่อยแหละนะครับเรตติ้งก็จะไปทางซีดนะครับหมายคำว่าซีดก็ไม่ได้คือมันเกือบจะเป็นคือมันไม่ถึงขั้นซีดเหมือน raw file เนาะแต่มันก็จะ low saturation คือสีมันไม่จีดจ๊าดแล้วก็ทำแสงให้ทึมลงไปอีกมันก็เลยเป็นลุคที่ไม่เข้าตาเท่าไหร่อันนี้ส่วนตัวนะใครชอบไม่ชอบเป็นไงลองแชร์กันข้างล่างครับ3เพลงรวดไปภายในเวลาสั้นๆนะครับโอเคตามนั้นครับเหมือนเดิมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ว่าไปนะครับวันนี้มาสั้นๆแค่นี้แหละ3เพลงรวดไปละบาย